ในครั้งอดีตการพระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นม้าศึกของกษัตริย์แห่งกรุงพาราณสี มีรูปร่างสง่างามและทรงพลังเป็นเลิศกว่าม้าตัวใด ท่านเป็นม้าศึกที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นราชาแห่งม้าผู้ทรงเกียรติ ในช่วงเวลานั้นกษัตริย์ต่างเมืองทั้ง7แคว้นได้นำกำลังทหารมาล้อมเมืองพาราณสีไว้ทั้ง7ทิศกษัตริย์แต่ละพระองค์ส่งสารมายังเมืองพาราณสีความว่าจงยกเมืองให้แก่เราไม่เช่นนั้นก็จงเตรียมรับศึกสงครามใหญ่กษัตริย์แห่งเมืองพาราณสีได้ปรึกษากับเหล่าเสนาอำมาตย์เพื่อหาทางออกทุกคนต่างก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงการมีสงครามเนื่องจากกษัตริย์ทั้ง7พระองค์ต่างก็มีกำลังทหารมากกว่าหลายเท่านายทหารม้าผู้หนึ่งกล่าวขึ้นมาจากด้านหลังหอประชุมว่าถ้าหากข้าได้ทำศึกสงครามร่วมกับม้าโพชาชนียะราชาแห่งม้าแล้วนั้นข้าจะสามารถเอาชนะกษัตริย์ทุกพระองค์ในแคว้นชมพูทวีปได้รวมถึงกษัตริย์ทั้ง7พระองค์นี้ด้วยดังนั้นม้าโพชาชนียะจึงได้ถูกเชิญออกมาและส่งเครื่องสวมชุดเกราะเพื่อการออกศึกเมื่อได้รับสัญญาณจากนายทหารม้าแล้วม้าโพชาชนียะก็เข้าไปที่เขตของข้าศึกเมื่อไปถึงเขตของข้าศึกม้าโพชาชนียะก็กระโจนข้ามกองทัพข้าศึกทั้งกองทัพแล้วหยุดลงตรงหน้าของกษัตริย์เมืองแรกกษัตริย์องค์นั้นยืนตัวแข็งด้วยความหวาดกลัวเหล่าทหารทั้งหลายต่างก็ตกตะลึงในสิ่งที่พวกเขาได้เห็นนายทหารม้าเอื้อมมือลงไปคว้ากษัตริย์องค์ที่1ขึ้นมาและวางพระองค์คว่ำหน้าลงบนหลังม้าด้านหลังของเขาม้าโพชาชนียะผู้มีกำลังมหาศาลหันหลังกลับแล้วมุ่งตรงไปยังประตูเมืองพาราณสีเมื่อไปถึงวงล้อมของศัตรูม้าโพชาชนียะก็กระโดดข้ามทหารทั้งกองทัพและพุ่งเข้าประตูเมืองอย่างง่ายดายม้าโพชาชนียะมอบกษัตริย์พระองค์แรกให้กับทหารและทหารก็จัดการนำตัวกษัตริย์พระองค์แรกเข้าห้องขังม้าโพชาชนียะฝ่ากองทัพที่2และจับกษัตริย์องค์ที่2กลับมาและฝ่ากองทัพที่3พร้อมทั้งจับกษัตริย์องค์ที่3กลับมาเช่นกันและก็ทำเช่นเดียวกันนี้กับองค์ที่4และองค์ที่5แต่ในขณะที่นักรบพยายามจะจับกษัตริย์องค์ที่6ราชาแห่งม้าผู้กล้าหาญก็ได้รับบาดเจ็บแต่ถึงกระนั้นม้าโพชาชนียะก็สามารถพาตัวกษัตริย์องค์ที่6กลับมาได้และในขณะนั้นม้าโพชาชนียะก็ได้ทรุดตัวลงหลังส่งตัวกษัตริย์องค์ที่6ให้ในวังแล้วม้าโพชาชนียะเสียพละกำลังและได้รับบาดเจ็บแสนสาหัสแต่นายทหารม้ารู้ดีว่ายังคงต้องจับตัวกษัตริย์อีก1พระองค์มาให้ได้เขาจึงเริ่มคิดแผนการใหม่ขึ้นมานายทหารม้านักรบเริ่มเลือกเฟ้นม้าตัวอื่นเพื่อเข้ารบในศึกสุดท้ายของเขาม้าโพชาชนียะมองไปยังม้าทั้งหลายที่จะมารับหน้าที่ที่สำคัญนี้และก็ทราบดีว่าไม่มีม้าตัวใดจะสามารถทำในสิ่งที่ตนสามารถทำได้เลยในขณะที่นอนอยู่บนพื้นนั้นม้าโพชาชนียะที่กำลังบาดเจ็บได้พูดกับนายทหารม้าว่าท่านอย่าได้เลือกม้าตัวอื่นเลยไม่มีม้าตัวใด
จะสามารถทำหน้าที่นี้ได้เหมือนกับข้าจะไม่ยอมให้สิ่งที่เราได้ทำไปทั้งหมดนั้นสูญเปล่าช่วยพยุงข้าขึ้นแล้วเอาเกราะมาใส่ให้ข้าทีเมื่อนายทหารกล้าได้ยินดังนั้นก็ถึงกับหลั่งน้ำตาคลอเบ้าเหล่านักรบต่างช่วยพยุงม้าโพชาชนียะที่เลือดอาบกายให้ลุกขึ้นยืนและสวมเสื้อเกราะให้ด้วยพละกำลังความกล้าหาญและความพยายามทั้งหมดที่เหลืออยู่ราชาแห่งม้าผู้บาดเจ็บแสนสาหัสก็ฝ่ากองทัพของศัตรูในระหว่างนั้นม้าโพชาชนียะได้รับบาดแผลมากมายม้าโพชาชนียะนำกษัตริย์องค์ที่ 7กลับมาได้และถวายศัตรูกษัตริย์พระองค์สุดท้ายแทบเท้ากษัตริย์แห่งเมืองพาราณสีกษัตริย์แห่งเมืองพาราณสีตกตะลึงจนไม่สามารถตรัสออกมาได้พระองค์ไม่เคยเห็นการกระทำที่กล้าหาญและมุ่งมั่นเช่นนี้มาก่อนม้าโพชาชนียะกล่าวกับกษัตริย์ว่าข้าแต่พระราชาขอพระองค์อย่าได้สังหารกษัตริย์ทั้ง7พระองค์นี้เลยขอให้เหล่ากษัตริย์ทั้งหลายสาบานที่จะเป็นมิตรต่อกันแล้วปล่อยไปเถิดอย่ายกความสำเร็จทั้งหมดให้แก่ข้าพเจ้าขอให้พระองค์ยกความสำเร็จทั้งหมดนั้นให้แก่นายทหารม้าแต่เพียงผู้เดียวคนที่มีความเด็ดขาดมุ่งมั่นและมีความตั้งใจไม่สมควรที่จะถูกมองข้ามขอให้ท่านเป็นกษัตริย์ผู้ทรงเกียรติรักษาศีลธรรมความดีและมีน้ำใจจงปกครองบ้านเมืองด้วยความซื่อสัตย์และดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมกษัตริย์ทรงน้อมรับคำสุดท้ายของม้าโพชาชนียะเข้าไปในพระทัยของพระองค์พระองค์ทรงก้มตัวลงเพื่อช่วยม้าโพชาชนียะที่ใกล้จะสิ้นลมทรงถอดชุดเกราะที่ชุ่มไปด้วยเลือดและเมื่อเครื่องทรงชิ้นสุดท้ายได้ถูกปลดออกไปราชาแห่งม้าโพชาชนียะก็สิ้นใจตายทันทีกษัตริย์แห่งเมืองพาราณสีทรงดูแลร่างของม้าโพชาชนียะด้วยความเคารพยกย่องบูชาพระองค์ทรงพระราชทานพิธีศพให้แก่ม้าโพชาชนียะอย่างสมเกียรติกษัตริย์ทั้ง7ได้ถูกปล่อยให้เป็นอิสระทุกพระองค์ต่างร่วมสาบานว่าจะดำรงไว้ซึ่งมิตรภาพและความเป็นพี่น้องกันจะไม่มีวันโจมตีหรือทำร้ายซึ่งกันและกันอีกต่อไปนายทหารม้ายอดนักรบได้รับการยกย่องอย่างสมศักดิ์ศรีและได้รับพระราชทานเกียรติยศสำหรับชัยชนะที่ได้มาในครั้งนี้เมื่อกษัตริย์แห่งเมืองพาราณสีรำลึกถึงคติคำสอนของราชาแห่งม้าโพชาชนียะพระองค์ก็ยิ่งซาบซึ้งและจดจำคำสอนนั้นไว้ในพระหฤทัยพระองค์ทรงครองเมืองพาราณสีด้วยความซื่อสัตย์และดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมเมื่อกษัตริย์ทรงสวรรคตลงก็ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีอย่างที่ทรงสมควรได้รับครั้นนำชาดกนี้มาแสดงจบแล้วพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุบัณฑิตทั้งหลายในปางก่อน
ได้กระทำความเพียรเพื่อผู้อื่นถึงอย่างนี้แม้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงใดก็ไม่ละความเพียรส่วนเธอบวชอยู่ในศาสนานี้อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ได้ก็แล้วเพราะเหตุใดจึงจะมาละความเพียรเสียเล่าจากนั้นพระพุทธองค์ทรงประกาศอริยสัจสี่ภิกษุผู้ละความเพียรนั้นก็ได้ตั้งอยู่ในพระอรหัตผลพระพุทธองค์ทรงประชุมชาดกว่าพระเจ้าพรหมทัตในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ในบัดนี้นายทหารม้าได้มาเป็นพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรส่วนม้าอาชานายะโภชาชนียะได้มาเป็นเราตถาคตคุณได้เรียนรู้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้างหวังว่าคุณได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้คลิกไลค์หากคุณชอบและคลิก subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ในครั้งต่อไป